ป่าเค้กวันเกิดมานั่งกันแกะตัวนั้นใหญ่จังดูนี่เห็นแกะตัวนั้นปะแกะตัวนั้นใหญ่อะมันเป็นแกะยักษ์ใช่ไหมอ๋อนี่ไงป้ายฟาร์มแกะรถไฟปูน